ครับเมื่อคืนตกนะฮะวันนี้คิดว่าจะไม่ตกนะฮะแต่ก็ฝนแรงมากเลยครับผมดูเลยฮะลมก็แรงฝนก็สาดนะครับผมช่วงนี้เหมือนกับพายุจะมาครับก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับแรงมากครับแรงมากเลยสาดเข้ามาเราเป็นตัวจักนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี